วัสดีทุกท่านนะคะวันนี้จะคุยกันเรื่องของเลือดออกทางช่องคลอดนะคะวันนี้คุณหมอแขกรับเชิญของหมอนะคะเป็นคุณหมอสูตินรีแพทย์นะคะขออนุญาตเชิญอาจารย์เนทค่ะอาจารย์เนทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้คุยกันนะคะเลือดออกทางช่องคลอดค่ะเป็นอีกหนึ่งอาการนะคะที่หลายท่านก็จะมีความกังวลกันนะคะขออนุญาตถามอาจารย์เนทเลยค่ะถ้ามีเลือดออกทางช่องคลอดค่ะเราจะอันตรายไหมคะอันตรายไหมคือเราต้องดูก่อนว่าสาเหตุมันมาจากอะไรอะค่ะเรียนรู้เรื่องสุขภาพกับคุณหมอเฉพาะทางchannel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะท่านใดสนใจเกี่ยวกับความรู้ในการดูแลสุขภาพค่ะท่านสามารถติดตามช่องหมอไตให้คำตอบในเรื่องของไตและยังให้คำตอบในเรื่องของสุขภาพโดยจะมีการสัมภาษณ์คุณหมอเฉพาะทางเป็นประจำในchannel นี้นะคะท่านใดสนใจอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อติดตามช่องอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเวลามีวิดีโออัปโหลดจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะท่านใดต้องการติดต่อเพื่อเป็นสปอนเซอร์ช่องหรือต้องการปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะคะถ้าเป็นสาเหตุจากการติดเชื้อเลือดออกจากฮอร์โมนหรือว่าเป็นแค่การอักเสบติดเชื้อพวกนี้ไม่อันตรายแต่ว่าถ้าเป็นสาเหตุจากเกี่ยวกับเนื้องอกหรือว่ามะเร็งอะไรเนี้ยจะค่อนข้างอันตรายอะค่ะเราก็ต้องมาดูก่อนว่าสาเหตุของมันคืออะไรค่ะทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเลือดออกที่มันผิดปกติอะค่ะก็คือว่าตั้งแต่ผู้หญิงเนี่ยถ้าเริ่มมีประจำเดือนแล้วอะค่ะก็คืออายุเฉลี่ยทั่วๆไปของเด็กไทยก็จะประมาณ13-14พวกนี้ค่ะก็จะเริ่มมีประจำเดือนแล้วค่ะนี่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีประจำเดือนเราก็ต้องรู้ว่ารอบประจำเดือนที่ปกติเป็นยังไงอะไรที่ผิดไปจากรอบประจำเดือนปกติก็คือผิดปกติใช่ค่ะซึ่งประจำเดือนของผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่ก็คือประมาณรอบนึงก็ประมาณ28วันบวกลบ7วันอาจจะแบบก่อน28วันนิดหน่อยก็ประมาณ21วันอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นรอบเดือนปกติได้หรือบวกไปอีก7วันจาก28ก็เป็นมา35วันอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นรอบเดือนที่ปกติอยู่ค่ะรอบก็ดูปริมาณจำนวนรอบวันด้วยถ้าปริมาณปกติ3-7วันอันนี้คือปกติใช้ผ้าอนามัยวันละ 3-4 ผืนกลางวันหรือว่า 1-2 ผืนกลางคืนอันนี้คือปกติแต่ถ้าออกผิดปกติไปจากรอบเดือนนะคะก็คือออกมากออกนานออกไม่หยุดใช้ผ้าอนามัยเยอะอะไรเงี้ยหรือว่ามีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอันนี้ก็ต้องมาหาสาเหตุละว่าผิดปกติจากอะไรอะค่ะอาการอย่างอื่นที่อาจารย์ได้พูดถึงนี่หมายถึงอาการอะไรบ้างนะคะนอกจากเลือดออกทางช่องคลอดแล้วเลือดออกทางช่องคลอดอย่างเช่นว่ามีอาการปวดท้องหรือว่าปวดท้องเริ่มด้วยหรือว่าออกผิดปกติไปจากรอบเดือนอย่างเช่นว่าออกไม่ใช่รอบเดือนปกติแล้วมีเลือดออกหรือว่าเลือดออกกระปิดกระปอยหลังมีเพศสัมพันธ์หรือว่ามีอาการอย่างอื่นเช่นปวดท้องมีไข้ตกขาวหรือว่ามีคลื่นไส้อาเจียนผะอืดผะอมอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมาตรวจด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยมีเป็นรอบเดือนที่ผิดปกติเนี่ยอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการตั้งครรภ์ก็ได้นะคะถ้าเป็นการตั้งครรภ์แล้วมีเลือดออกผิดปกติเนี่ยก็การรักษาก็จะอีกแบบนึงแต่ถ้าไม่ใช่การตั้งครรภ์เป็นเลือดที่ออกผิดปกติของรอบเดือนเนี่ยการรักษาก็ต้องเป็นอีกแบบนึงเวลามาเจอหมอเนี่ยค่ะหมอก็ต้องจะทำการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมที่เราทำเป็นประจำเลยก็คืออัลตราซาวด์นะคะแต่ว่าต้องดูประวัติก่อนว่ากินยาอะไรอยู่หรือเปล่ามีโรคประจำตัวไหมที่ทำให้มันเลือดออกผิดปกติแล้วไม่หยุดหรือว่าบางคนเนี่ยไปกินยาสเตียสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาแบบโฆษณาว่ารักษามดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้รอบเดือนผิดปกติไปได้ก็ต้องมาซักประวัติรอบประจำเดือนของคนไข้การกินยาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็ต้องตรวจตั้งแต่ภายนอกว่ามีแผลมีตุ่มมีติ่งมีก้อนอะไรหรือเปล่าตรวจปากมดลูกว่ามีติ่งมีมะเร็งปากมดลูกไหมอะค่ะแล้วก็อัลตราซาวด์ดูโพรงมดลูกดูเนื้องอกหรือบางคนเนี่ยมีติ่งเนื้อในโพรงมดลูกก็เป็นสาเหตุของเลือดออกผิดปกติได้หรือว่ามีเนื้องอกขนาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะอยู่ในตำแหน่งที่ผิดปกติก็ทำให้มีเลือดออกผิดปกติได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็วินิจฉัยเพิ่มเติมคือการทำอัลตราซาวด์อะค่ะแล้วก็วินิจฉัยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วเราก็รักษาตามสาเหตุอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแค่อักเสบติดเชื้อให้ยาฆ่าเชื้อเฉยๆก็หายละเลือดก็จะหยุดไปแต่ถ้าเป็นผิดปกติจากฮอร์โมนก็อาจจะมีการเจาะฮอร์โมนเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ยาปรับฮอร์โมนใช้ยาคุมหรือว่ายาปรับรอบประจำเดือนช่วยอย่างเงี้ยค่ะรอบประจำเดือนก็จะมาเป็นปกติแต่ถ้าเป็นติ่งเนื้อเป็นเนื้องอกอันนี้อาจจะต้องแบบมีการผ่าตัดเพิ่มเติมอะค่ะอย่างเช่นเนี่ยการทำ2กล้องในโพรงมดลูกดูติ่งเนื้อตัดติ่งเนื้อนะคะหรือว่าถ้าเป็นเนื้องอกหรือว่าเป็นเนื้องอกมดลูก
หรือว่ารังไข่เป็นซี่เป็นถุงน้ำอันนี้ก็ต้องเป็นการผ่าตัดก็ต้องคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะค่ะก็เหมือนกับว่าคำตอบของคำถามนี้ว่าอันตรายไหมก็หลักๆจะต้องขึ้นกับว่าวินิจฉัยคืออะไรกันแน่นะคะแล้วก็ความรุนแรงเนี่ยมีได้แต่อาจจะไม่มีอะไรเลยทานยาแล้วก็สบายใจไปเลยจนถึงอาจจะมีอันตรายรุนแรงได้นะคะใช่ค่ะก็คือว่าถ้าเราตรวจอาจจะประวัติหรือว่าเราตรวจแล้วเราสงสัยว่าน่าจะมีแบบภาวะมะเร็งแฝงเนี้ยค่ะเราก็จะแนะนำว่าตรวจหามะเร็งแต่ผู้หญิงทั่วๆไปอะค่ะเมื่อไหร่ที่แต่งงานมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยเราจะแนะนำให้ตรวจมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วค่ะซึ่งสมัยนี้มันมีการตรวจที่แบบแม่นยำในที่แม่นยำ100%เลยก็คือว่าไม่เป็นมะเร็งแน่นอนหรือว่าเป็นมะเร็งแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถรู้ได้โดยการตรวจภายในตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ตรวจหาเชื้อ HPV ค่ะซึ่งอันนี้จะวินิจฉัยโรคได้เร็วและรักษาได้เร็วแล้วมีโอกาสหายเกือบ 100% ค่ะโอ้ค่ะดีมากเลยค่ะขออนุญาตถามเลยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะกำลังมีแบบเลือดออกทางช่องคลอดอยู่เนี่ยค่ะจะต้องทำมีการปฐมพยาบาลหรือมีการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างไหมคะที่อาจารย์จะแนะนำจริงถ้ามีเลือดออกผิดปกติไปจากรอบประจำเดือนของตัวเองค่ะแนะนำว่ามาพบแพทย์นะคะให้แพทย์ซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายตรวจวิจัยเพิ่มเติมจะได้รักษาให้ถูกวิธีอะค่ะบางคนแบบว่าไปซื้อยากินเองคิดว่าตัวเองแบบว่ามีการอักเสบติดเชื้อแต่รักษาไม่ถูกเชื้ออย่างเงี้ยค่ะเลือดที่ออกผิดปกติก็จะไม่ได้หายไปนะคะหรือบางคนเป็นเนื้องอกเป็นมัวแต่กินยาอยู่ซึ่งยาที่กินพวกนี้ค่ะอาจจะไปกระตุ้นทำให้เนื้องอกพวกนี้มันใหญ่เพิ่มโตขึ้นได้เลยค่ะแล้วการรักษามันจะยากไปกว่าเดิมค่ะแนะนำว่าถ้ามีอะไรผิดปกติเข้ามาปรึกษาแพทย์นะคะให้แพทย์วินิจฉัยช่วยค่ะจะได้รักษาได้ถูกวิธีค่ะค่ะโอเคแล้ววันนี้ได้รับความรู้มากมายนะคะขอบคุณอาจารย์เนตนะคะท่านใดมีคำถามนะคะคุณหมอเนตเป็นคุณหมอสูตินรีเวชนะคะจะถามเรื่องการตั้งครรภ์ถามเรื่องใดๆนะคะบางท่านชอบมาถามหมอนะคะว่าเกี่ยวกับประจำเดือนเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมอใช้คำว่าหมอไม่ชำนาญแล้วนะคะก็จะต้องมาถามปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะท่านใดมีคำถามในลักษณะนี้ค่ะสามารถฝากไว้ใต้วิดีโอนะคะแล้วก็หมอจะเชิญอาจารย์เนตมาค่อยเล่าให้ฟังในวิดีโอต่อๆไปนะคะก่อนจากกันไปในวิดีโอนี้ค่ะอาจารย์เนตมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้หญิงนะคะมาให้ตรวจภายในนะคะบางคนบอกว่าไม่เป็นอะไรไม่มีอาการอะไรผิดปกติก็คิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรค่ะแต่ว่าอาการที่เกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกหรือว่าเนื้องอกหรือว่ามะเร็งรังไข่พวกนี้ค่ะเขาจะมีอาการก็ต่อเมื่อมันเป็นเยอะแล้วเป็นมากแล้วอะค่ะแนะนำว่าให้มาตรวจประจำปีนะคะถ้าเผื่อว่าปกติก็จะได้สบายใจว่าไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ถ้ามีอะไรที่มันผิดปกติแล้วมันอยู่ในระยะแรกอะค่ะเราสามารถแก้ไขได้นะคะเราสามารถรักษาได้บางคนคือรักษาหายเลย 100% นะคะหรือก็ถ้าใครยังไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะก็จะแนะนำเพราะว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกสามารถฉีดได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะแล้วก็เริ่มได้ตั้งแต่อายุ9 ขวบขึ้นไปเลยทั้งเด็กหญิงและเด็กชายค่ะเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะโอเคค่ะวันนี้ได้รับความรู้มากมายขอบคุณอาจารย์เนตอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ